เท้าจากเกาหลีราคาคู่ละ900จะดีกว่าถุงเท้าจากช้อปปี้คู่ละ80 บาทมากแค่ไหนก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ชอบออกกำลังกายไม่ว่าจะเป็นฟุตบอลบาสเกตบอลวิ่งระยะสั้นวิ่งระยะไกลผมว่าถุงเท้ากันลื่นน่าจะเป็นอะไรที่เพื่อนๆเคยผ่านหูผ่านตากันมาบ้างโดยทั่วไปถุงเท้ากันลื่นมันก็จะเป็นถุงเท้าที่มียางซิลิโคนอยู่ที่ฝ่าเท้าของถุงเท้านะครับแตกต่างกันไปแต่ละเทคโนโลยีของยี่ห้อบางยี่ห้อก็จะมีแค่ด้านนอกบางยี่ห้อก็จะมีทั้งด้านนอกด้านในด้วยซึ่งตัวยางกันลื่นที่ฝ่าเท้าของถุงเท้าเนี่ยมันก็จะช่วยในเรื่อง performance ของการออกกำลังกายไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนทิศทางด้วยความเร็วการวิ่งทำให้ข้อเท้าเราสเตเบิลมากขึ้นลดอาการบาดเจ็บได้รวมไปถึงลดการลื่นไหลระหว่างฝ่าเท้าเรากับรองเท้าภายในทำให้การออกกำลังกายหรือแข่งกีฬาเรามี performance ที่ดีขึ้นไม่เป็นการเสียเวลามาเริ่มที่คู่แรกกันเลยถุงเท้าจาก Shopee ในราคา80 บาทที่ผมได้มาเรามาเริ่มดูที่ลายกันนะครับก็จะมีเขียนยี่ห้อของแบรนด์อยู่น่าจะชื่อว่า H3 นะครับยี่ห้อนี้ดูเหมือนจะเป็นยี่ห้อของประเทศไทยนะครับโดยความยาวของเขาก็จะเป็นแบบ mid calf นะครับก็คือขึ้นไปถึงประมาณครึ่งหน้าแข้งนะครับมาดูที่ยางซิลิโคนกันนะครับตัวซิลิโคนของเขาเนี่ยค่อนข้างจะเด่นชัดเลยจะนูนๆหนาๆอย่างนี้นะครับแล้วก็แผ่ไปทั่วบริเวณฝ่าเท้าของถุงเท้านะครับโดยที่แต่ละข้างของเขาก็จะมีบอกนะครับว่าข้างไหนใส่ข้างซ้ายข้างไหนใส่ข้างขวาก็ที่สำคัญของถุงเท้าคู่นี้นะครับจะมาในรูปแบบฟรีไซส์นะครับก็คือจะไม่ได้มีไซส์สำหรับเท้าเล็กหรือว่าเท้าใหญ่นะครับโดยวัสดุเนื้อผ้านะครับก็จะเป็นลักษณะถุงเท้าที่เราพบได้ทั่วไปนะครับตัวยางซิลิโคนค่อนข้างจะหนาแล้วก็แน่นนะครับมาเริ่มที่การเปรียบเทียบข้อที่1นะครับก็คือการยึดเกาะของตัวถุงเท้าที่มียางซิลิโคนที่ฝ่าเท้านี่แหละครับโดยตัวนี้นะครับเท่าที่ผมลองใช้มานะครับมันจะให้ความยึดเกาะที่ค่อนข้างแน่นแนบไปกับพื้นรองเท้าหลังจากการใช้งานเนี่ยตัวซิลิโคนก็ไม่ได้มีการหลุดลอกอะไรถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับโดยตัวซิลิโคนมันค่อนข้างจะหนึบประมาณนึงนะครับเวลาใส่ถุงเท้าอาจจะมีความลำบากนิดนึงโดยส่วนตัวที่ผมใช้เตะฟุตบอลนะครับมันก็จะรู้สึกยึดเกาะค่อนข้างแน่นกับรองเท้าจนบางครั้งอาจจะรู้สึกแน่นไปนิดนึงตัวนี้ผมขอให้คะแนนการยึดเกาะไปที่2จาก3คะแนนนะครับเนื่องจากการยึดเกาะของเขาเนี่ยแน่นจริงครับแต่อาจจะขาดความนุ่มนวลไปหน่อยเมื่อเทียบกับแบรนด์อื่นๆที่ผมจะพูดต่อไปส่วนตัวเนื้อผ้านะครับจะเห็นว่าถุงเท้าเนี่ยจะเหมือนลักษณะถุงเท้าปกติที่เราเคยเห็นทั่วไปถุงเท้านักเรียนในวัยเด็กอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ถ้าพูดถึงความกระชับก็ไม่เลวเลยนะครับโดยเฉพาะตรงนี้ยังไม่มีการยืดหรือหย่อนย้วยอะไรของถุงเท้าบริเวณข้อเท้าเลยนะครับโดยเขาก็จะมีการแบ่งรูปแบบผ้าอยู่ประมาณนึงตรงข้อเท้าจนมาถึงตรงด้านบนของเท้าจะมีเป็นลักษณะเป็นขีดๆแนวนอนนะครับส่วนตรงตะตุ่มของเราเขาก็มีความเป็นตารางอย่างนี้อยู่แล้วก็แบ่งไปตรงส่วนของปลายเท้าจากขีดมันก็จะมาเป็นถุงเท้าลักษณะปกติที่เราเห็นทั่วไปพูดง่ายๆเหมือนเขาพยายามกระชับตรงข้อเท้าของเราแล้วฝ่าเท้าด้านบนแล้วก็มีให้ความรู้สึกลักษณะพิเศษที่ตรงตะตุ่มนะครับแต่ก็ต้องบอกว่าตอนใส่จริงเนี่ยอาจจะไม่ได้รู้สึกถึงความแตกต่างของแต่ละดีเทลที่เขาทำแยกมาเท่าไหร่เดี๋ยวผมจะเทียบกับคู่ต่อไปให้ชัดเจนมากขึ้นนะครับแต่เบื้องต้นผมขอให้คุณภาพเนื้อผ้าความนุ่มนวลในการใส่ฟีลลิ่งในการใส่รวมไปถึงทั้งเท็กเจอร์ต่างๆที่เกณฑ์ทั่วไปก่อนนะครับ 1.5 คะแนนจาก3ครับมาที่เกณฑ์ข้อต่อไปของการเปรียบเทียบนะครับนั่นคือความทนทานครับตัวนี้ถือว่าทำออกมาได้ยอดเยี่ยมเลยนะครับเพราะผมใส่มาค่อนข้างจะหลายครั้งหลายเดือนมากโดยที่ซิลิโคนของเขาเนี่ยไม่ได้มีการหลุดลอกอะไรไปเลยเนื้อผ้าไม่มีขาดอาจจะมีขุยๆเล็กน้อยอันนี้เป็นปกตินะครับตัวนี้เนี่ยผมขอหักคะแนนด้านความที่มันมีลุ่ยอยู่เมื่อเทียบกับตัวอื่นๆเอาไป 2.5 คะแนนด้านความทนทานครับแต่ว่าก็ถือว่ามันเป็นมาตรฐานที่ดีของความทนทานของถุงเท้าสักคู่นะครับเพราะตัวนี้ผมจะเห็นเพื่อนๆของผมเนี่ยใส่หลายคนนะครับบางคนนี่ใส่จนจากขาวเป็นดำเลยนะครับแต่ก็ยังใส่ได้ไม่มีปัญหาอะไรโดยถุงเท้าคู่นี้เนี่ยผมได้มาจาก Shopee ในราคา80 บาทนะครับถ้าเพื่อนๆเป็นคนที่ชอบไปเตะบอลที่สนามบอลนะครับก็อาจจะเห็นคู่นี้ขายทั่วไปในหลายๆสนามราคาจะอยู่ที่ประมาณ130 บาทเท่าที่ผมเจอมานะครับถ้าให้แนะนำสำหรับคนที่ชอบวิ่งนะครับคู่นี้อาจจะไม่ได้เหมาะสำหรับคนที่ต้องการถุงเท้าหนาๆนุ่มๆขนาดนั้นนะครับจะอยู่ในเกณฑ์ปานกลางก็ไม่ได้บางเกินไปแนะนำว่าเหมาะสำหรับคนที่วิ่งทั่วไปอาจจะระยะสั้นออกกำลังกายในชีวิตประจำวันทั่วไปนะครับด้านการระบายอากาศก็ไม่ได้ดีไม่ได้แย่อะไรเป็นพิเศษนะครับต่อไปคือถุงเท้า V Foot นะครับตัวนี้มาจากเกาหลีนะครับประวัติของยี่ห้ออาจจะไม่ได้เก่าแก่เหมือนตัวทาบิโอนะครับตอนแรกที่ได้มาเนี่ยเขาจะใส่มาในถุงแบบนี้นะครับแต่ถุงมันจะไม่ได้ขุ่นแบบนี้นะครับอันนี้ผมเอาไปใส่ของมาสักพักแล้ว
ตรงนี้นะครับยี่ห้อของเขา V-Foot Air Grip Sport Sock นะครับความยาวอยู่ที่มิดนะครับถุงก็จะเป็นตัวซิปล็อกแล้วก็จะมียี่ห้อโลโก้อยู่ตรงนี้นะครับแน่นอนว่าถุงเท้าคู่นี้ก็มีไซส์ให้เพื่อนเลือกเพื่อนๆสามารถเลือกให้เข้ากับขนาดเท้าของเพื่อนๆได้เลยโดยส่วนตัวผมจะใส่ไซส์ M นะครับเพื่อนๆสามารถดูไซส์ที่ข้อเท้าด้านในของถุงเท้าได้โดยความน่าสนใจของถุงเท้ายี่ห้อนี้คือเขาไม่ได้เริ่มจากการทำถุงเท้ามาก่อนนะครับแต่เขาเริ่มมาจากการทำโฟมโพลียูริเทนนะครับซึ่งใช้ในอุตสาหกรรมจอ LED ของมือถือสมาร์ทโฟนนะครับซึ่งเขาต่อยอดมาทำถุงเท้ากิฟซ็อกในภายหลังโดยได้อินสปิเรชันเรียนแบบโครงสร้างเซลล์ปุ่มดูดของปลาหมึกที่จะทำให้ช่วยระบายอากาศแม้ในสภาวะที่ถุงเท้าเรามีเหงื่อนะครับโดยคู่นี้ผมสั่งซื้อออนไลน์มาจากเว็บของเขาโดยตรงในราคา900 บาทนะครับเรื่องรูปลักษณ์ของถุงเท้านะครับมาเริ่มกันที่นิ้วโป้งของเท้านะครับข้างซ้ายข้างขวาก็จะแตกต่างกันนะครับโดยที่เขาก็จะมียางเริ่มมาตั้งแต่บริเวณนิ้วโป้งมาที่ฝ่าเท้ามีการกระชับตรงกลางแล้วก็มาที่ส้นเท้าด้วยตัวนี้ผมเลือกถุงเท้ามาเป็นข้อสั้นนิดนึงนะครับตัวข้อมันก็จะค่อนข้างกระชับได้ดีนะครับด้านในจะมีไซส์ของเราบอกอยู่ส่วนเท็กเจอร์ตรงนี้จะเป็นตะปุ่มนะครับเวลาผมใส่ผมค่อนข้างชอบฟีลลิ่งบริเวณข้อเท้านะครับพอมาที่บริเวณส่วนงอของข้อเท้าก็จะมีผ้าเป็นลักษณะตารางอย่างนี้นะครับแล้วถัดลงมาด้านบนของเท้าก็จะมีเป็นขีดๆอย่างนี้ให้กระชับนะครับส่วนปลายมันก็จะเป็นนุ่มๆเหมือนถุงเท้าทั่วไปที่เราเคยเห็นนะครับตรงนี้จะบอกนะครับว่าอันไหนข้างขวาอันไหนข้างซ้ายนะครับมาพูดถึงการยึดเกาะนะครับด้วยความที่ทางแบรนด์เนี่ยเชี่ยวชาญในด้านการทำยางตรงนี้อยู่แล้วแน่นอนว่าการยึดเกาะค่อนข้างดีเลยนะครับที่สำคัญของตัวนี้คือด้านในครับนอกจากด้านนอกเขาจะมียางแล้วด้านในเขาก็มียางอีกชั้นหนึ่งครับเป็นสาเหตุว่าทำไมการยึดเกาะมันค่อนข้างดีมากเลยครับเริ่มไปตั้งแต่บริเวณนิ้วเท้าของเราฝ่าเท้าตรงกลางไปจนถึงส้นเท้าเหมือนกับด้านนอกเปียบเลยครับแต่ตำแหน่งของเขาเนี่ยเขาจะตั้งใจให้มันสับหว่างกันระหว่างด้านในด้านนอกถ้าเพื่อนสังเกตดีๆเทียบกับคู่อื่นก่อนหน้านี้เนี่ยด้านในเขาจะไม่ได้มียางหนึบแบบนี้นะครับอย่างด้านในของทาบิโอะก็จะเป็นเนื้อผ้าปกติไม่ได้มีตัวยึดเกาะอะไรเสริมพูดมาขนาดนี้แล้ว3คะแนนของการยึดเกาะเอาไปเลยครับแน่นอนว่ามันยึดเกาะได้ดีแล้วก็นุ่มนวลด้วยโดยแบรนด์นี้เนี่ยเขามีเนื้อผ้าให้เลือกหลายแบบนะครับแบบบางก็มีแบบหนานุ่มก็มีอันนี้น่าจะเป็นแบบกลางๆที่ผมเลือกมาช่วงนั้นเหมือนเขาเพิ่งออกตัวนี้มาใหม่ชื่อว่า Air Grip ผมก็เลือกมาเป็นแบบนี้นะครับซึ่งถ้าเปรียบเทียบกับทาบิโอะเนี่ยตัวนี้มันจะหนากว่านิดนึงตัวเนื้อผ้าเนี่ยมันอาจจะไม่ได้มีการสเปซิฟิกให้กระชับรูปเท้าของเราจำเพาะเจาะจงเหมือนของทาบิโอะนะครับอาจจะมีเนื้อผ้าเท็กเจอร์ที่แตกต่างกันไปถ้าเทียบกับทาบิโอะเนื้อผ้าตัวนี้ผมให้ที่2 จาก 3 คะแนนครับเรื่องของความทนทานนะครับการเป็นขุยความลุ่ยไม่มีนะครับรวมไปถึงตัวยึดเกาะนะครับทั้งด้านในด้านนอกไม่มีหลุดเลยสักอันถือว่าดีมากๆเอาไปที่3 คะแนนเลยครับโดยผมว่าข้อดีของคู่นี้เนี่ยน่าจะเหมาะกับคนที่ชอบวิ่งในสภาพอากาศที่ค่อนข้างหนาวนิดนึงหรืออยากได้ความหนานุ่มของถุงเท้ายี่ห้อนี้เขามีให้เลือกหลายแบบตัวนี้ก็จะนุ่มกว่าหน่อยเมื่อเทียบกับคู่อื่นที่ผมมีนะครับเพื่อนๆก็ลองไปเลือกเนื้อผ้าดูได้รวมไปถึงความสั้นยาวของถุงเท้าด้วยนะครับแบรนด์นี้เขามีให้เลือกหลายแบบเลยครับ V-Foot จากเกาหลีสุดท้ายเดี๋ยวผมขอมาสรุปนะครับว่าแต่ละคู่มันเหมาะกับใครบ้างนะครับในส่วนของ V-Foot นะครับตัวนี้มันก็จะหนานุ่มหน่อยเหมาะกับคนที่ชอบวิ่งในที่อากาศหนาวนิดนึงหรือชอบความหนานุ่มของถุงเท้าขณะที่ตัวเองวิ่งนะครับแต่ความกระชับและความสเปซิฟิกของเนื้อผ้าในแต่ละส่วนอาจจะไม่ได้โดดเด่นเท่าฟอลกาหรือว่าทาบิโอะนะครับซึ่งทั้งความยาวของถุงเท้าและก็เนื้อผ้ามีให้เลือกแตกต่างกันไปเหมาะกับเพื่อนๆหลายคนแล้วแต่ความต้องการนะครับราคาก็อาจจะค่อนข้างสูงนิดนึงอยู่ที่900 บาทต่อคู่นะครับส่วนตัวนี้จาก Shopee เทียบกับราคาเนี่ยไม่แย่เลยนะครับผมว่ามีติดรถไว้สักคู่เผื่อลืมถุงเท้าไปที่สนามเนี่ยไม่ได้เสียหายอะไรเลยส่วนใครที่ต้องการความหนานุ่มหน่อยนะครับวิ่งในสภาพอากาศหนาวนะครับวิ่งในระยะทางยาวหรือมาราธอนตัวนี้ก็อาจจะเหมาะนะครับ V-Foot Grip Sock ครับซึ่งจริงๆในแต่ละแบรนด์เนี่ยมันมีความหนาความสั้นความยาวของถุงเท้าแตกต่างกันไปหมดนะครับเพื่อนๆสามารถไปเลือกดูกันได้เลยนะครับถ้าถามความรู้สึกผมว่าชอบคู่ไหนมากที่สุดนะครับเป็นตัว V-Foot นะครับเนื่องจากเนื้อผ้าเนี่ยผมว่าตัวทาบิโอะยังทำออกมาได้ละเอียดและสเปซิฟิกมากกว่าแต่ก็ต้องบอกว่าการยึดเกาะเนี่ยโดดเด่นมากๆเพราะเขาให้ยางยึดเกาะมาทั้งด้านในและก็ด้านนอกนะครับอีกอย่างตัวนี้ที่ผมเลือกมาเนี่ยผ้ามันไม่ได้บางเท่ากับตัวทาบิโอะก็อาจจะไม่เหมาะกับสภาพอากาศในไทยเท่าไหร่แต่แบรนด์ของเขาก็มีแบบบางอยู่ถ้าเพื่อนๆสนใจก็ลองไปดูกันได้เลยนะครับส่วนคู่นี้เนี่ยเทียบกับราคา80 บาทของมันเนี่ยแล้วก็ความทนทานการใช้งานไม่เลวเลยนะครับ
พกติดรถได้ไม่ต้องคิดอะไรมากครับก็เท่าที่พูดมาราคามันอาจจะไม่ได้ตรงกับที่ผมบอกเป๊ะๆนะครับขึ้นอยู่กับช่วงที่เพื่อนซื้อราคาโปรโมชั่นในอินเทอร์เน็ตหรือว่าถ้าฝากคนอื่นไปซื้อราคาก็จะแตกต่างกันไปแต่ละประเทศนะครับผมก็ขอส่งท้ายคลิปนะครับถ้าใครชอบคลิปดีๆเปรียบเทียบของละเอียดแบบนี้นะครับฝากติดตามคลิปอื่นๆในช่องด้วยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์สิ่งที่อยากให้ทำศิลปะสวยๆด้านหลังก็สามารถไปดูตามลิงก์ข้างล่างได้เลยนะครับแล้วถ้าใครสนใจสินค้าเหล่านี้ในคลิปของผมนะครับสามารถกดลิงก์ข้างใต้ได้เลยนะครับวันนี้ไปก่อนนะครับบ๊ายบาย